มนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้พามานอกสถานที่กันนะครับก็เป็นงานของ Psycho Presage Gentleman Party นะครับคือก็บอกแล้วนะว่าเป็นแบบงานแบบของสุภาพบุรุษในงานก็จะมีนาฬิการุ่นต่างๆนะแล้วนอกเหนือจากนาฬิกาเนี่ยมีเวิร์กช็อปที่น่าสนใจมากๆด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนุกบ้างครับพระเอกของงานวันนี้นะครับของงาน Presage Gentleman Party นะครับก็คือรุ่นนี้ครับเป็น Presage Craftsmanship นะครับซึ่งสวยมากแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยเพราะเป็น Limited Edition นะครับมาด้วยกันในซีรีส์นี้มีอยู่ด้วยกัน4แบบด้วยกันนะครับมีหน้าปัดคร่าวๆนะก็จะมีสีขาวนะครับสีน้ำเงินสีขาวครีมแล้วก็สีแดงเลือดหมูนะครับเดี๋ยวเราลงไปเจาะดูแต่ละเรือนกันว่าเขาพิเศษยังไงนะครับครับและเรือนแรกนะครับเป็น Psycho Presage Craftsmanship Chippo Enamel นะครับซึ่งเป็นสีน้ำเงินที่แบบสวยมากนะครับแวบแรกที่เห็นเลยเนี่ยคือสีน้ำเงินที่สดมากนะครับแล้วก็มีการแกะลายกิโรเช่บนหน้าปัดนะครับหน้าปัดสีน้ำเงินเข้มเรือนนี้ก็มีอินสไปร์มาจากท้องทะเลนะครับที่เป็นศิลปะของโอวาริชิปโปนะครับแล้วก็สิ่งที่สร้างความต่างของนาฬิกา Enamel Chippo เนี่ยก็คือเขาจะต้องใช้การขัดเงาหลังจากการเผานะครับตัวหน้าปัดก็คือจะมีช่างฝีมือของทางไซโก้เองเนี่ยทำกระบวนการหลายขั้นตอนมากๆนะครับแล้วก็ต้องทำการเคลือบผิวหน้าปัดเนี่ยด้วยมือนะครับนำไปเผาแล้วก็มาขัดหลายต่อหลายรอบนะครับแล้วก็สร้างรูปคลื่นที่เป็นลายกิโรเช่บนหน้าปัดเนี่ยที่สวยมากๆคือเวลาเราพลิกเข้ามือเนี่ยลายตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วผมว่าเขาเลือกใช้สีน้ำเงินได้สวยมากมันก็เลยทำให้หน้าปัดตัวนี้มันเลยยิ่งโดดเด่นเพิ่มเข้ามาอีกนะครับตัวมาร์กเกอร์ที่เป็นเลขโรมันอยู่ด้านนอกเนี่ยมันเหมือนลอยขึ้นมาอีกเลเยอร์หนึ่งนะครับแล้วก็พื้นแบ็กกราวด์สีน้ำเงินหน้าปัดเนี่ยมันเหมือนลึกลงไปในทะเลเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มันมีความดูเป็น3มิติมากขึ้นนะครับนาฬิกาเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 40.2 มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใหญ่กว่า Dress Watch ทั่วไปนิดหนึ่งมันจะใส่แล้วมันจะดูโมเดิร์นนิดหนึ่งนะครับจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเครื่องของเรือนนี้นะครับเป็นเครื่อง Caliber 6R27 นะครับที่มีความถี่ 28,800 ครั้งต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็สำรองพลังงานได้ถึง45ชั่วโมงก็เกือบ2วันเลยทีเดียวนะครับกลับมาดูตัวหน้าปัดอีกนิดนึงนะครับตัวเข็มเนี่ยก็จะเป็นเข็มแบบคลาสสิกมากๆนะครับถ้าเราดูเข็มสั้นเข็มยาวนะครับเข็มยาวก็จะเป็นแบบ leaf hand นะครับเข็มสั้นเป็นวินเทจนะครับแล้วก็ดีเทลบนหน้าปัดเนี่ยนอกเหนือจากชุดเข็มสั้นเข็มยาวเข็มวินาทีปกติแล้วเนี่ยเขายังมีหน้าปัดเพิ่มมาอีก2อันนะครับตรงบริเวณ6นาฬิกาเนี่ยจะเป็นสับไดอัลที่แสดงวันที่นะครับแล้วก็ตรงบริเวณ9นาฬิกาเนี่ยจะแสดง power reserve ก็คือพลังงานที่สำรองนั่นเองอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าสำรองได้อยู่ประมาณเกือบ30ชั่วโมงคราวนี้พอเวลาเราขึ้นลานเพิ่มถ้าเพื่อนๆสังเกตดูตามนะเข็มตัวนี้จะขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมหมุนไปเรื่อยๆนะเข็มก็จะขยับเพิ่มขึ้นก็คือเป็นการเพิ่มลานเข้าไปตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่20เนี่ยมาอยู่ที่30ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเข็มตัวนี้ก็จะสำรองพลังงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่กลัวว่าแบบนาฬิกาเราจะสมมุติเราบอกว่าเราจะทิ้งไว้สัก2วันแล้วค่อยมาใส่ใหม่แล้วเราก็ดูว่าแบบมันจะพอไหมเนี่ยเราก็ดูจากตัวเกวัตตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะขึ้นลานเพิ่มได้เลยนะฮะเรือนนี้มากับสายหนังที่ต้องบอกตรงว่าเป็นคุณภาพที่ดีนะนุ่มมากนะครับสายหนังที่นุ่มมือมากๆนะครับแล้วก็ตัวบานพับเนี่ยดีมากๆเพราะว่าเป็นสายแบบที่มีปุ่มกดนะครับเวลาเราปลดล็อกเนี่ยเรากดปุ่ม2ด้านข้างเนี่ยก็จะออกมาแล้วก็สายเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับอมเทานิดนึงเพื่อให้แมทช์กับตัวหน้าปัดนั่นเองนะฮะครับแล้วก็อีกเรือนหนึ่งนะครับในคอลเลกชันของ Presage Craftsmanship Series ครับที่เป็นรุ่น Limited นะครับเรือนนี้เป็นสีงาช้างมันเป็นพอร์ชเลนมันเหมือนเครื่องกระเบื้องเคลือบดินเผานะครับรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Arita Porcelain นะครับก็คือเป็นการทำเครื่องดินเผานะครับจากเมืองเล็กๆที่ชื่ออาริตะนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับเรือนนี้มีความสวยตรงความเนียบเวลาเรามองหน้าปัดเนี่ยปกติเราเจอหน้าปัดเราก็จะแบบทำจากโลหะบ้างทำจากวัสดุที่เป็นประเภทโลหะทำสีบ้างแต่นี้ไม่ใช่อันนี้มันเหมือนเรามองเครื่องลายครามที่มีมูลค่าเครื่องลายครามที่มี value มากๆนะครับตัวหลักชั่วโมงเนี่ยเขายังเป็นเลขโรมันอยู่นะครับในรุ่นนี้
แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังเป็นเครื่อง 6R27 นะครับซึ่งมีซับไดอัลอยู่2จุดด้วยกันนะครับก็คือว่าตรงบริเวณ6นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นการบอกวันที่นะครับก็คือวันที่1 ถึง 31นั่นเองแล้วก็ตรงบริเวณ9นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นระดับ power reserve หรือว่าการสำรองพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้เนี่ยใครที่ชอบอะไรเรียบๆอย่างวันนี้ผมใส่ชุดสีนี้ใช่ไหมผมรู้สึกเรือนนี้เข้ามากๆเข้ากับชุดวันนี้มากๆเพราะว่าเขาใช้สายหนังที่นุ่มมือมากนะครับแล้วก็เป็นสีน้ำตาลอมเทานิดหนึ่งที่ดูคลาสสิกมากคือคอลเลคชันนี้มันมีความคลาสสิกในตัวสูงมากๆนะครับตัวชุดเข็มนะครับตัวมาร์กเกอร์เนี่ยรวมถึงตัวโลโก้คำว่า Psycho Presage Automatic เนี่ยก็จะเป็นสีทองทั้งหมดนะครับเพื่อให้แมทช์กับชุดเข็มแล้วมันก็เลยทำให้เรือนนี้มันดูคลาสสิกเข้าอีกเพราะว่าหน้าปัดสีครีมเนี่ยมันเข้ากับอะไรที่อมทองกับโทนสีน้ำตาลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบอะไรที่ดูแบบคลาสสิกมากๆอยากได้นาฬิกาที่เข้ากับชุดที่เป็นสีน้ำตาลสีออกเอิร์ธโทนอย่างเงี้ยเรือนนี้ก็จะคลาสสิกมากๆเป็นเหมือนดูมันรู้ดูงานฝีมืองานปั้นอะไรเงี้ยบนข้อมืออันนี้คือเรามาดูอีกเรือนหนึ่งของคอลเลกชันที่เป็น Craftsmanship Series นะครับเรือนนี้เป็นหน้าปัดแดงเลือดหมูแล้วกันนะครับเป็นเทคนิคที่ใช้อุรุชิแลกเกอร์นะครับอย่างที่บอกคือ Psycho Presage Craftsmanship Series เนี่ยเขาใช้การทำหน้าปัดด้วยวิธีที่หลากหลายกันทั้ง4เรือนเนี่ยจะมีการทำหน้าปัดที่แตกต่างกันหมดเลยและเป็นงานฝีมือที่สวยมากๆนะครับแล้วก็ความพิเศษของอุรุชิแลกเกอร์เรือนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่หน้าปัดนะครับหน้าปัดเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูเนาะแล้วก็เขาบอกได้อินสปิเรชันมาจากท้องถนนของเมืองคานาซาวะนะครับคือวิธีการทำแลกเกอร์หรือว่าเครื่องเขินของที่อุรุชิเนี่ยก็คือเขาบอกว่าจะต้องใช้วิธีการลงสีนะครับขัดเอาไปตากแห้งแล้วก็ลงสีใหม่ทำซ้ำเนี่ยหลายต่อหลายรอบมากจนกระทั่งมันสวยเงาแต่มันจะไม่ใช่เงาแบบเงาเหมือนกระจกนะมันจะเงาแบบเครื่องเคลือบดินเผาเงาแบบเหมือนเครื่องงานหัตถกรรมนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของบนหน้าปัดนะฮะก็คือเขาใช้สีทองนิดหนึ่งนะครับโดยปกติเนี่ยมาร์กเกอร์ทั้งหมดแล้วก็เข็มเนี่ยจะเป็นสีขาวแต่ว่าเขามีการใช้สีทองบริเวณที่12นาฬิกานะครับที่เป็นเลขโรมันนะครับแล้วก็มีตรง power reserve นะครับที่เป็นสีทองซึ่งทองอันนี้มันเป็นทองที่ในการเพ้นท์หรือว่าถมทองลงไปนะครับเพื่อให้เกิดทองที่เป็นลักษณะนี้ขึ้นมานะครับผมว่ามันเข้ากันสวยมากๆนะรุ่นนี้เนี่ยจะมีหน้าปัดแล้วก็คอมพลิเคชันที่ต่างกับตัวหน้าปัดสีน้ำเงินและหน้าปัดสีครีมที่เป็นงาช้างอยู่นะครับโดยอุรุชิแลกเกอร์เรือนนี้เนี่ยจะมีคอมพลิเคชันคือบริเวณ3นาฬิกาเนี่ยจะเป็นวันนะครับก็คือวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับตรง6นาฬิกาก็จะเป็นตัววันที่นะครับ1 ถึง 31นะครับแล้วก็ตัวบริเวณ9นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็น power reserve หรือว่ากำลังสำรองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบ complication นะคือในการ complication เนี่ยโดยปกตินะเอาเป็นโดย general เนี่ยมันมักจะมีราคาที่สูงกว่าแล้วก็เป็นนาฬิกาที่ high end กว่านาฬิกาที่มีแค่3เข็มอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้ที่มาพร้อมกับ3 complication เนี่ยก็เลยทำให้มันสวยมากๆแล้วมันก็น่าสนใจมากๆนะครับจริงๆแล้วทั้ง4เรือนเนี่ยสวยหมดเลยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกสะดุดตากับเรือนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการที่จะหานาฬิกาหน้าปัดสีแดงหรือสีเลือดหมูเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้ถือว่าทำออกมาได้สวยแล้วก็ดูไม่เยอะเกินไปแล้วก็ใส่ได้จริงด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาดูบนข้อมือกันนะครับและอีก1 ใน 4ของ Psycho Presage Craftsmanship Series นะครับก็คือเรือนนี้ครับ Enamel เรือนนี้บอกเลยว่าใครที่ชอบอะไรที่ดูมินิมอลเรียบๆนะครับต้องสีนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือหน้าปัดที่เป็น Enamel สีขาวแบบที่เป็นขาวหรูอ่ะจะไม่เหมือนตัวที่เป็นอาริตะที่เป็นสีเหมือนงาช้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวหน่อยแต่จุดที่เด่นอีกอย่างคือการใช้สีเนาะเขาใช้ตัวชุดเข็มทั้งหมดเนี่ยเป็น Blue Steel สีน้ำเงินนะครับจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือว่าตัวเลข12นะครับที่เป็นเลขโรมันจะเพ้นท์เป็นสีแดงนะครับซึ่งอันนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาข้อมือรุ่นแรก
ของไซโก้นะครับที่ชื่อรุ่นว่าไซโก้ลอเรลนะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้มันมีความคลาสสิกเหมือนในการเข้ามือไซโก้รุ่นแรกนะครับแล้วก็มีความมินิมอลที่เป็นสีขาวนะครับเพราะว่าผมมองว่าใครที่แบบใส่เครื่องแบบบ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นใส่สูทใส่เครื่องแบบอยากได้นาฬิกาแนวเดรสที่แบบเนี้ยบไปเลยก็ต้องสีนี้นะเพราะสีขาวเข็มบลูสตีลนะครับแล้วก็มีแอคเซนต์แดงนิดๆเนี่ยเข้ากับสายหนังสีดำเนี่ยมันทำให้เรือนนี้ดูเนี้ยบจริงๆครับตัวเครื่องจะเป็น Caliber 6R24 นะครับก็คือจะมี complication อยู่ด้วยกัน3จุดด้วยกันนะครับจริงๆแล้วเรือนนี้จะเป็นเครื่องเดียวกับเรือนที่เป็นอูรุชินะครับก็คือเรือนสีแดงนะครับก็คือในตรง3นาฬิกาเนี่ยก็จะมีมาตรวัดที่บอกวันประจำสัปดาห์นะครับตรง6นาฬิกาก็จะเป็นวันที่นะครับ1-31ซึ่งเข้ามาทำในรูปแบบที่เป็นครึ่งวงกลมมันดูสวยแล้วมันทำให้มันดูบาลานซ์นะซ้ายมือนะครับก็จะเป็น power reserve หรือว่ากำลังสำรองนะครับซึ่งกำลังสำรองเนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง45ชั่วโมงนะครับก็เกือบ2วันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูในการแนวเดรสอยู่เนี่ยผมว่าเรือนนี้เป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆถ้าถามว่าในทั้ง4เรือนเนี่ยเรือนนี้ดูเรียบเท่แล้วก็ใส่ได้ตลอดจริงๆครับและกับอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือเป็น Seiko Presage Style 60นะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาฬิการุ่น Crown Chronograph นะครับซึ่งเป็นของ Seiko ในปี1964นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้มีความวินเทจที่สวยมากๆนะครับแล้วก็ใครที่ชอบสไตล์วินเทจเนี่ยต้องเรือนนี้จริงๆครับนอกจากความสวยเนาะที่เป็นความวินเทจเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูเอลิเมนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุดเข็มนะครับหน้าปัดหรือแม้กระทั่งกระจกที่เป็นทรงโดมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรือนนี้ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีกก็คือเป็นเครื่อง GMT ครับนั่นคือบอกเวลาได้2ประเทศเลยกลายเป็นนาฬิกาที่ไม่ใช่แค่สวยแต่ว่ามันเป็นนาฬิกาที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆแล้วรุ่นนี้มาด้วยกัน3หน้าปัดนะครับก็คือมีเรือนนี้นะครับที่เรียกว่าแซนเกรย์นะครับแล้วก็มีสีน้ำเงินที่เรียกว่าบลูเกรย์นะครับแล้วก็สีที่ออกเป็นน้ำตาลเข้มเรียกว่าเป็นสโมกี้แบล็กครับแล้วก็สายเนี่ยมากับ2แบบนะครับก็คือสายแบบแรกเนี่ยเป็นแบบสายหนังซึ่งจะเจาะรูนะครับเป็นลักษณะเรียกว่าเป็นแรลลี่สไตล์นะครับเป็นสปอร์ตในยุคก่อนๆนะฮะแล้วก็อีกสายแบบหนึ่งก็คือเป็นสายโลหะนะครับครับแล้วก็มาถึงอีกรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งของงานวันนี้นะครับก็คือเป็น Seiko Presage ที่อยู่ในซีรีส์ของ Sharp Edge Series นะครับ Sharp Edge Series เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ชื่อตรงกับนาฬิกามากๆคือว่าเป็นเหลี่ยมเป็นคมเป็นสันชัดเจนมากๆนะครับอย่างเลยเนี่ยสัมผัสของมันคือแข็งแรงโฉบเฉี่ยวเป็นเส้นสายที่ชัดเจนมากๆมันเหมือนเรากำลังหยิบวัสดุอะไรที่ผ่านการขัดแต่งอย่างดีมานะครับหรือว่าจะเป็นมีดแบบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับซึ่งได้ความรู้สึกแบบนั้นเลยจริงๆนะครับตัวเรือนเนี่ยก็มีการขัดแบบซาตินฟินิชนะครับแล้วก็การขัดแบบเงาซึ่งทำให้มันดูมีมิติมากๆเวลาเราขยับข้อมือนะครับรวมถึงสายด้วยเนี่ยสายก็ถูกขัดเป็นคมเงาขึ้นมาสวยมากๆนะครับดูบึกบึนมากๆใครที่ชอบอะไรที่แบบคมเป็นเหลี่ยมเป็นมุมอะไรเงี้ยหรือใครมีแต่นาฬิกาที่กลมๆโค้งๆแล้วเนี่ยผมว่าเรือนนี้ก็น่าจะเข้าไปอยู่ในคอลเลกชันของเราได้ไม่ยากนะครับตัว Sharp Edge Series ที่เป็น Semi Transparent เนี่ยมีอยู่2สีด้วยกันนะครับก็มีหน้าปัดสีขาวนะครับแล้วก็หน้าปัดสีน้ำเงินนะครับหน้าปัดสีขาวเนี่ยมีชื่อว่าชิโรเนรินะครับก็คือเป็นเหมือนผ้าไหมสีขาวซึ่งยังไม่ได้ผ่านการฟอกสีนะครับคือขาวในตรงนี้มันไม่ได้เป็นขาวชัวร์แต่มันเป็นผ้าไหมสีขาวอ่ะมันจะเป็นขาวอย่างเงี้ยมีความเงานิดๆแล้วก็มีความครีมนิดๆนะครับแต่ไม่ใช่สีครีมซะทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดเองเนี่ยเขาก็จะมีลายแกะสลักอยู่บนหน้าปัดเนี่ยซึ่งดูเนียบมากๆดูเป็นญี่ปุ่นมากๆนะครับตรงบริเวณก้านนาฬิกาเนี่ยนอกจากจะเห็นการทำงานของเครื่องเล็กน้อยแล้วเนี่ยยังมีลวดลายที่เรียกว่าอาซาโนะฮะนะครับซึ่งก็เป็นลวดลายที่เป็นเหมือนใบป่านของญี่ปุ่นนะครับก็จะอยู่ในตรงบริเวณก้านนาฬิกานี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้ดูเนียบขึ้นมาหน่อยมันไม่ได้โชว์เครื่องจนเห็นชัดเกินไปอ่ะอันนี้ความรู้สึกผมนะบริเวณตรงของนาฬิกาซับไดอัลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกเวลา24ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคือมันทำให้เรารู้ได้เลยว่าอย่างตอนเนี้ยถ้าดูเวลานับปัดเนี่ยประมาณ3:28เนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ามันคือ3:00หรือว่าบ่าย3ใช่ไหมฮะเราก็มาดูที่ตัวซับไดอัลตัวนี้นะครับตัวเนี้ยเขาชี้ไปที่เลข15นะครับแสดงว่าเวลาตอนนี้คือบ่าย3:28 นาทีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคอมพลิเคชันหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับก็อีกเรือนหนึ่งนะครับจะเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินที่สวยมากๆเหมือนกันเขาทำเฉดสีน้ำเงินได้สวยมากมันเป็นน้ำเงินเฉดที่ผมชอบอ่ะมันเป็นน้ำเงินเข้มกรมท่าซึ่งมันจะมีความอมเทาอมเขียวอยู่นิดนึงนะครับสำหรับเรือนนี้เนี่ยมีชื่อว่าไอเทสึนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ย
ในความที่หน้าปัดเนี่ยเขาจะมีลายญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้หน้าปัดน้ำเงินเนี่ยมันทำให้เห็นลายเนี่ยชัดเจนมากขึ้นกว่าหน้าปัดสีขาวนะครับคอมบิเนชันของหน้าปัดยังเหมือนเดิมเนาะก็คือ6นาฬิกาเนี่ยก็จะมีเวลาที่เป็น24นาฬิกาอยู่นะครับแล้วก็ตัว9นาฬิกานะครับก็จะมีการโชว์ให้เห็นเครื่องบางส่วนนะครับสำหรับ Seiko Presage Sharp Edge Series ที่เป็น Semi Transparent 2 เรือนนี้เนี่ยใช้เครื่องที่เป็น Caliber 6R 5J นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่สเปคสูงมากๆนะเพราะว่าสำรองพลังงานได้ถึง3วันแล้วนั่นคือ72ชั่วโมงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับตัวเรือนเนี่ยย้ำอีกทีเนาะเส้นผ่านศูนย์กลาง 40.2 มิลลิเมตรนะครับแต่ใส่แล้วเนี่ยไม่ได้ดูใหญ่ขนาดนั้นนะคือยังเป็น dress watch ที่ใส่ได้สวยอยู่นะครับความหนาของเรือนนะครับอยู่ที่ 13.5 มิลลิเมตรนะครับก็ไม่ได้หนาจนเกินไปแล้วก็ยังมีความบางถ้าเทียบกับนาฬิกาที่เป็นออโตเมติกด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนาฬิกาที่มันดูแบบดูคมดูเป็นมีขอบคมอะไรทั้งหมดเนี่ยผมว่าเรือนนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับส่วนราคาเนี่ยราคาค่อนข้างดีด้วยนะราคาอยู่ที่ 55,000 บาทก็ผมว่าเป็น Presage ที่ดูเนียบเกินราคาต้องพูดอย่างนี้เลยครับแล้วก็มาถึงอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งแฟนๆไซโก้เนี่ยต้องคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะว่ามีมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นรุ่นที่สร้างชื่อให้กับไซโก้ Presage ด้วยเช่นกันนะครับก็คือรุ่นนี้ครับเป็นไซโก้ Presage Cocktail Time นะครับในปัจจุบันเนี่ยที่เห็นบ่อยๆเลยนะก็จะมีหน้าปัดสีเงินนะครับที่อมฟ้านิดๆเวลาโดนแสงนะครับก็จะสวยมากๆหน้าปัดเป็นเหมือน Sun Ray Finish นะครับเวลาเราคลิกข้อมือเนี่ยมันก็จะเล่นกับแสงเหมาะกับการมานั่งดื่มค็อกเทลตรงบาร์มากๆนะฮะอีกเรือนหนึ่งที่สวยมากๆแล้วก็เป็นเดรสซี่มากๆก็จะเป็นตัว PVD ที่เป็น Rose Gold นะครับแล้วก็หน้าปัดเป็นสีออกน้ำตาลแต่ว่ามันจะไม่ใช่น้ำตาลเฉดเดียวนะเป็นน้ำตาลที่ไล่เกรเดียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นแสงก็จะยิ่งสวยมากขึ้นไปอีกนะครับแล้วอีกเรือนหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันดูกึ่งสปอร์ตอีกนิดนึงเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลขที่เป็นเลขอาราบิกด้วยนะครับก็จะเป็นหน้าปัดสีแดงนะครับมากับสายหนังสีน้ำตาลแดงนะครับก็จะดูโมเดิร์นขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ที่พิเศษมากๆของวันนี้ก็คือว่าเรามีค็อกเทลไทม์รุ่นใหม่ที่หลายคนเฝ้ารอกันอยู่มาโชว์ตัวด้วยนะครับก็จะมี2เรือนด้วยกันนะครับเรือนแรกก็จะเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับซึ่งสีน้ำเงินเนี้ยมันจะเป็นน้ำเงินเฉดหลัวแล้วพอมันเป็น Sun Ray Finish เนี่ยมันเลยแบบสวยมากๆนะครับแล้วก็มีดีเทลที่แตกต่างออกไปพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตรงมาร์กเกอร์ต่างๆนะฮะสวยมากนะครับนอกจากน้ำเงินแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยก็คือสีเขียวเพราะว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่เรียกว่าเป็นเมจิกคัลเลอร์อีกอันหนึ่งของวงการนาฬิกาในยุคนี้นะฮะใครๆก็ต้องทำสีเขียวออกมาและไซโก้ก็ทำสีเขียวออกมาได้สวยมากๆเช่นกันนะครับใครมองค็อกเทลไทม์อยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ซื้อรุ่นปัจจุบันนะครับลองดูเรือนใหม่ได้แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปมากมายเลยเรือนหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยมีชื่อว่า Blue Moon นะครับก็ดูโรแมนติกนะ ซึ่งก็เป็นชื่อของค็อกเทลนั่นแหละแล้วก็เรือนสีเขียวนะครับเรียกว่าเป็น Green Mockingbird นะครับใครชอบค็อกเทลห้ามพลาดจริงๆสวยจริงๆครับแล้วก็สำหรับงานของ Seiko Presage Gentleman Party วันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเนาะมีนาฬิกานะครับที่น่าสนใจมากๆคือรุ่นนี้นะครับก็คือเป็น Craftsmanship Series นะครับมีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือตัวที่เป็น Sharp Edge Series นะครับแล้วก็รุ่นที่เป็น Vintage Inspiration นะครับซึ่งเป็น GMT ด้วยนะก็คือรุ่น Style 60 นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นสร้างชื่อก็ได้นะแล้วก็เป็นรุ่นที่ผมชอบมากอีกรุ่นหนึ่งก็คือชื่อรุ่น Cocktail Time นะครับซึ่งวันนี้เข้ามากับสีใหม่ด้วยนะมีสีน้ำเงินแล้วก็มีสีเขียวที่สวยมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าปกติเวลาเรารู้จักไซโก้เนี่ยเราจะรู้จักจากนาฬิกาแนวสปอร์ตซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไซโก้ที่เป็นโปรสเปกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับหลากหลายรุ่นมากมายเลยทั้งซามูไรโชกุนต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีนาฬิกาที่เป็นฟิลวอชอย่างไซโก้5นะครับที่โด่งดังมากไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะทั้งโลกเนี่ยให้การยอมรับว่าทั้งโปรสเปกและไซโก้5เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ดีและคุ้มค่าแล้วก็สวยแล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายมากๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยไซโก้ไม่ได้หมดแค่นาฬิกาที่เป็นกลุ่มสปอร์ตนะกลุ่มที่เป็นแนวเดรสแบบนี้อย่างวันนี้ที่เอามาโชว์ทั้งหมดเนี่ยก็ผมว่ามันน่าสนใจเอาตรงๆนะน่าสนใจกว่านาฬิกาสปอร์ตอีกนาฬิกาสปอร์ตเนี่ยเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายแต่นาฬิกาแนวเดรสที่สวย
แล้วก็ออกแบบมามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยจริงๆผมว่ามันหาไม่ง่ายนะแล้วไซโก้เองเนี่ยเขามีเอกลักษณ์หลายอย่างมากโดยเฉพาะตัว Craftsmanship Series ที่เป็น Limited Edition ทั้ง 4 รุ่นนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้เห็นตัวจริงจะต้องตะลึงกับหน้าปัดแล้วพอพูดถึงการแนว dress หรือว่า dress watch เนี่ยหลายคนอาจจะกลัวว่าแบบราคามันจะแพงไหมเพราะไซโก้ทำออกมาได้เกินราคามากๆนะอันนี้ผมพูดจากใจจริงนะว่าเขาทำนาฬิกาที่สวยแล้วก็มีงานประณีตเกินราคาไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอย่างตัว Craftsmanship Series เนี่ยที่เป็น Limited Edition ด้วยนะส่วนราคารุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 บาทคือถ้าเทียบกับงานฝีมือระดับนี้แล้วก็เป็น Limited Edition ด้วยผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับส่วนอย่างรุ่นอื่นอย่างเช่นตัว Sharp Edge ก็อยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Style 60 เนี่ยที่เป็น GMT นะครับก็จะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับและตัว Cocktail Time ก็เริ่มต้นตั้งแต่10,000 กว่าบาทถึง 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกตรงนะผมบอกว่าคือ Seiko Presage เป็นนาฬิกาแนว Dress ที่ราคาคุ้มค่าตัวและก็คุณภาพเนี่ยเกินราคาไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพื่อนๆที่มีนาฬิกาสปอร์ตแล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งมี Seiko Prospect หรือ Seiko 5 แล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้เปิดใจแล้วลองหานาฬิกาแนว Dress สักเรือนนะครับเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเฮ้ยไอนาฬิกา2 เรือนเนี่ยมันจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์มากๆนะครับวันที่เราแต่งตัวทางการแบบอย่างผมวันนี้เนี่ยเราก็ต้องใส่นาฬิกาที่เป็นแนว Dress แบบนี้มันถึงจะเข้าเนาะแต่วันที่เราไปลุยเราไปออกกำลังกายกลางแจ้งเราไปต่างจังหวัดเราไปเที่ยวแอดเวนเจอร์ต่างๆเราใช้นาฬิกาสปอร์ตเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะมีนาฬิกาที่เหมาะกับการใช้งานแต่ละประเภทแล้วมันก็จะทำให้การแต่งกายของเราเนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นไปอีกครับสำหรับวันนี้ผมนิดกับรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ